guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, it is now the 10th episode. Pagkatapos ito na yung simula ng huling 4 na episode natin na pagtutok. Dito lang yan sa ACTL DLBC Season 2. Ito po ang A Chance to Love. Kung maalala nga natin, nagpakilala nga dito si Kin. Nakilala natin dito si Kin dahil nga sa kanyang curiosity na patungkol ito kay A. Yung alam mo yun, yung sa mga daily posting niya na parang minsan daw walang laman, minsan may laman yung kanyang Facebook post. Pero sa ibang banda naman ay alam niyo yun, si Tekno, iniisip din niya talaga si Kenkla, kaya pindot ng call button siguro, no. Pero ito nga tayo guys, no, dahil usapang tinkan tayo ulit dito sa pagpapatuloy ng ating kwento, kasi dun sa previous video nabanggit nga dito syempre yung kay Gonhin kung saan ano nga ba ang nangyari kay Gonhin. Nalaman niya kasi nabuntis si Wadi, na kung saan ang tatay ay si Tul. Binigyan din tayo ng flashback nga dun sa mga nangyari, hinggil nga naman dun sa naging pagpapakulong sa kanya. Or hindi naman pagpapakulong siguro, yung tinatawag na exposition story, di ba? Pero, at ito pa yun guys syempre may naging rason nga rin dito. At syempre ito na nga, nasa bahay na si Tin at saka si Kan, pero pumasok pa si Tul. Muntik pang magkasuntukan. Ano pa kaya ang dapat nating abangan dito sa pagpapatuloy ng kwentong ito? Tara na, simulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play.ฝุ่นเต็มห้องกันหมดแล้วแคนมันก็บวกมีอะไรก็มึงทำหน้างั้นทำไมอ่ะกูไม่รู้ด้วยว่ากูหงุดหงิดเรื่องอะไรอ่ะก็พี่ชายมึงอ่ะตอนแรกนึกว่าจะเดินมาหาเรื่องสุดท้ายก็ทำดีใส่กำลังจะด่าเลยมึงก็พากูเข้าบ้านกันก่อนอ่ะถ้ามึงไม่ห้ามกูนะบ้านนี้กูด่ามันยับจนหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วที่บ้านมันดีกว่ากูมีแต่ alam mo na แกล้งทำเป็นคนดีใส่กูคิดว่ากูเชื่อเหรอก็มึงบอกมันเป็นคนเลวกูต้องเชื่อมึงป่ะวะมึงคิดอะไรอยู่อ่ะสัญญากับฉันได้ไหมอย่าไปยุ่งกับพี่ชายฉันอีกมึงกลัวเหรอกลัวมันจะมาลงที่ไหนฉันจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องตัวนายกูก็ไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องตัวมึงเหมือนกันเอานะเลือกทำให้เสียเลยของเรา2 นาทีได้ไหมได้ดิกูทำบรรยากาศให้ Wow, hindi ka ba nabibigla, Tin? Mukhang nabibigla ka, Tin. Can ไม่ต้องเลย
กูก็รู้ว่ามึงอยากทำโอ๊ย O, di ba? เหนื่อยจัง พูดดีเดี๋ยวกูเซอร์วิสให้ตีน It's either, hiningahan ka ba? Ayun na. Wala pa pong isang oras yan, hindi pa sila nakakatagal. Ganyan na ang nangyayari, ha? Nako. Tapos na agad yung sweet moments. Charot. Hulaan ko this oras ng gabi, gutom ka. Sabi na eh, gabing-gabi gutom ka.อุ้ยเอาถูกด้วยมาบอกก็เถอะไปบ้านคนอื่นแล้วซนก็ลูกม้าหิวนี่หว่านี่ไปไหนหมดตอนเช้าอยู่มา10คือไม่เห็นสักคน บ้านพักคนงานอยู่ Ayun บ้าน lang. นี้คนมานอนกันหมดแล้ว Oo, kalma. ไม่ต้องระวังขนาดนั้นก็ได้แล้วน้องพี่ล่ะ นอนแล้ว แล้วนี่ลงมาทำไมจะเอาอะไรหรือเปล่า ไม่เอาอะไรจากคนอย่างนายหรอก Ayun lang. ของ Pagka alam mo na ganyan talaga siya, no? Oh my gosh, nakakainis. Oo, ano, nakakainis yung kanyang mga ganitong pa moment na to eh. Yung yung alam mo hindi mo kailangan pero kailangan mo talaga. Oh man. Tari tayo. ตามพี่มาเดี๋ยวทำอะไรกิน ใครบอกหิว ไม่หิวเว้ย Ayun. Pag lulutuin ka niyan, huwag ka mag-alala, mabait yan. Lalo't nasa ibang bahay ka, huwag ka maggulo ha. Oh. Walang laso niyan, kita mo kung paano niluto yan ha. เมนูง่ายๆนะแต่พี่มั่นใจว่าอร่อยลองชิมดูไม่ใช่ละสิว่าพี่ทำได้ก็ติมไม่มีทางทำอาหารเป็นใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นพี่ชายจะไม่ชอบครอบครัวนะ ไม่กิน Gutom ka, alalahanin mo. Pinagsilbihan ka lang naman ng kapatid ng jowa mo. Kahit ayaw mo sa kanya. ลองชิมดูจะได้ไม่เสียของ Kakain na yan. Wala kang choice eh. Gutom ka eh, di ba? ผมไม่อยากให้เสียของหรอกนะ อร่อยละสินี่เมนูโปรดน้ำพูเลยนะ
Hindi ka aagawan, huwag ka mag-alala. Nakakatawa siya talaga. Oo, tuloy tayo. น้องภูบอกว่าเจอเพื่อนติน Favorite บอก food. ว่าพี่นิสัยไม่ดีแคนใช่ไหมตินเล่าอะไรให้ฟัง ก็เรื่องเร็วๆไง แล้วแคนว่าเชื่อ เชื่อไอ้ที่ตินพูดอ่ะกูเชื่อหมดแหละ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตินชอบแต่งเรื่องที่ว่าพี่ชอบทำลายตินกับคนอื่น เห็นแบบเนี้ยพี่รักน้องชายพี่จะตายไม่เข้าใจจริงๆว่าตินกำลังคิดอะไรอยู่ ห้ามว่าตินนะเว้ยกูไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละกูเชื่อแค่ตินเท่านั้นจำเอาไว้ Uy, yung spaghetti hindi. Hoy! Hoy! Yung spaghetti! Ay, very good. คือข้ามันลงครูเลย Very good. Kinuha niya talaga hanggang kwarto. Pero yun yung ina-assume ko na parang nag-a-attempt siya na mag-brainwash para magmukhang masama si Kan, di ba? Tuloy tayo. Targa. แชมป์แน่แชมป์ไม่พูดไปเลยวะว่ากลัวเพิ่งโดนเด็กสอยตูดมาแม่งใครอยู่ให้ พี่ มัน โน้ พูดถึงผีก็มาเลย Ay, grabe. ใครจะ Grabe รู้วะ พี่โน้เป็นไรไหมครับ กุดห้ามพูดนะ แต่ พี่บอกไม่ให้พูดไง ถ้ามึงพูดอีกอ่ะพี่จะไม่คุยกับมึงแล้วนะพี่อายอ่ะไม่ต้องมาช่วยขนาดพี่โกรธผมอ่ะพี่ยังน่ารักเลย เอาหน่า Kailan kayo, wait lang, I'm about to ask. Kailan kayo makakarating yung time na yun na magiging sweet naman sila sa isa talaga? Kahit ang sweet na ng dating talaga ni Kengkla, di ba? Alam mo, parang sabi nga sa akin ng NS team, parang nag-turntable tayong lahat no? Oo, dun sa mabait, tapos yung biglang siniraan, biglang pumihit pabalik Oo, dun sa part 1. Okay, andar sa part 2. กูแค่มาซื้อของให้ทิมกับไอ้เอแค่นั้นเอง อีกอย่างหนึ่งอ่ะสอบเสร็จทั้งทีกูก็อยากเดินห้างบ้าง ฉันไม่ได้ว่าอะไรที่นายซื้อของไอที อ้าวอย่างนี้หมายความว่ามึงว่าที่กูมาซื้อของกับไอ้เอเหรอไอ้ตินไอ้เอไงโถคุณชายครับคุณชายก็รู้ว่าไอ้เอเนี่ยมันรักใครหลงใครแต่ก็ว่าไม่ได้เพราะมึงก็รักกูหลงกูเหมือนกันขอโทษทีที่กูเสน่ห์แรงไปหน่อยอ่ะมึงจะห่วงก็ไม่แปลกหรอกเดี๋ยวค่อยกลับไปงอนะกูต้องไปซื้อของแล้วอ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะอีกตั้งชั่วโมงหนึ่งทำอะไรดีวะแคนหาอะไรกินดีกว่าเฮ้ยสู้คนนะ บังเอิญจังเลยนะ บังเอิญกับเตียดิบ้านอยู่คนละโยชน์กับห้างเลยมันโผล่ได้ไงเนี่ย ก็ได้พี่มาหาเราเนี่ยแหละแคน มาหาทำไมอ่ะ ถ้าอยากรู้ไปนั่งคุยกันหน่อยไหม Ay, okay, placement. Product placement. Si Tula tsaka si Kan ito ha. มองอะไรเนี่ย ก็
ตอนนี้ทำตัวเหมือนเด็กเลยนะไม่คิดเลยว่าตีนจะมาชอบอะไรแบบเนี้ย แบบนี้ทำไม เปล่าไม่ได้มีความหมายในทางที่ไม่ดีหรอกก็แค่แปลกใจ ที่ตีนมาคบคนใส่ๆซื่อๆแบบเนี้ยเพราะที่ผ่านมาไม่เป็นแบบนี้ นี่คุณจะมายุแยงให้ผมระแวงตินเหรอ ฝันไปเถอะ อดีตก็คืออดีตอะผมเนี่ย ปัจจุบัน พี่ไม่ได้มายุแยง พี่แค่มาแก้ข่าวต่างหาก อืม แก้ข่าวแก้ข่าวอะไรอะ ตีนบอกว่าพี่ใส่ร้ายตีนเรื่องที่เล่นยาใช่ไหม มันไม่ได้ใส่ร้ายหน่อย มันพูดความจริงอะ Naku, mukhang may lalabas na mga ebidensya. นี่มันอะไรอะ ตีนไม่เคยบอกหรอกว่าเคยเล่นยา วันนี้กูไปหาไม่ได้แล้วว่ะโทษทีนะ Naku, ito yung another ที่คุณ discovery. พูดอะมันหมายความว่าไงอะ Naku, utang na loob, huwag kang maniwala ha. ขอบคุณครับว่าไงมึงไอ้กันทำไมวะ เสือก Ayun. ด่ากูเข้าไป Hmm. ด่าได้ด่าดีนั่นแหละคำก็เสือกสองคำก็เสือก ถ้ามึงไม่เสือกเนี่ยมึงจะตามกูมาทีเหี้ยเลย Oo nga. Sunod to ng sunod. Aso ka ba? พูดต่อเลยได้พี่กูว่างแล้วครับ นี่เด็ก EG ที่กูเคยเล่าให้มึงฟังนะตั้มแล้วก็ส่วนทางนี้นะเพื่อนพี่ตั้มนะ เป็นคนที่เคยเล่าให้ฟังว่าอยากได้แรงบันดาลใจแต่งเพลงพวกพี่ทั้งสองคนก็เลยสนใจอ่ะ รู้คนเดียวจะหาที Hmm. ลองคุยดูก่อนมึงอาจจะได้แรงบันดาลใจแต่งเพลงหลายเพลงเลยนะเว้ยไม่ใช่แค่เพลงเดียวนะมึง Nandadamay ka pa eh. ไอ้คีนบอกว่า เรื่องของเราไม่สนใจ จริงๆ ถ้าพี่ไม่ได้สนใจเพื่อนผม ก็ไม่ต้องมาคุยกับมันก็ได้นะ พี่ดูแบบไม่เต็มใจมาก็จริงๆนะมึง งั้นพี่ขอถามหน่อยสิน้องคิดว่าเรื่องของน้องน่าสนใจแค่ไหน ผมไม่รู้อะผมรู้แค่ผมจะทำทุกอย่างที่บอกรักมันเราจะรอมันเสมอหมายความว่าไง พี่เคยรักใครคนหนึ่งมากๆเลยแต่มีบางอย่างที่ทำอยู่กับเขาไม่ได้ Hmm. มีสิ เห็นไหมกูบอกแล้ว ว่าเรื่องของอ่ะคุ้มค่ากับการมาฟังแน่ๆเว้ย นั่นสิเพราะว่านี้คุ้มแล้วแหละที่เราซ้อมมา Kasi sa songwriting eh, you need to have the inspiration talaga, 'di ba? Ganun daw 'yun eh. Kapag gagawa ka ng kanta, kailangan may inspirasyon kang pagkukunan eh, 'di ba? Katulad nung katulad nung mga kanta na kinakikiligan natin, 'di ba? Yung Ang Puso, hindi, joke lang. Selos pala, no? Yung mga ano guys, yung mga kantang Muntik na Kitang Minahal, Kung Ako na Lang Sana, 'di ba? Yung mga ganung kanta guys, hollow yun o parang, tama ba yung term ko? O parang hango sa isang inspirasyon lamang mula sa
mula sa personal na pinaghuhugutan. I remember one time yung Titibo-Tibo, parang pinaghugutan daw yun nung ano nung writer ng kanta correct me kasi sobrang tagal na, parang medyo matagal-tagal na ito And also, yung kantang yun kaya niya nagawa kasi para makita yung parang development, 'di ba, nung kanyang naging yung kanyang naging buhay ata, parang gano'n. Correct me na lang ha, paki-correct ako sa comment section kung mali yung mali yung sinasabi ko ha. Ito na tayo kasi ito na yung continuation natin, kung saan na naman tayo papunta ha. Mhm. Tuloy tayo sa kwento. Let's go. So parang ang tanong, ano yung wait lang. So parang ang tanong dito, anong kanta yung maiaalay niya kay Pete, 'di ba? Yun yung aalamin natin. Let's continue. ไอ้เพื่อนเหี้ยมึงฆ่า Ay มึงสักหัวที grabe. นะมึงแต่ถ้ามึงเลิกเสือกกับชีวิตคนอื่นเนี่ยบางทีชีวิตมึงอาจจะดีขึ้นก็ได้นะเว้ยก็มันอดไม่ได้นี่หว่าอย่างคู่เมื่อกี้กูว่ามีกลิ่นตุ่ๆนะเว้ยกูว่าชัวร์มึงอับดุลพรสัมผัสได้พี่คีนต้องแอบชอบพี่ตั้มแล้วพี่ตั้มก็ชอบคนอื่นอยู่ Hoy! กูว่า Hoy, teka, parang mali. กูเรื่องนี้ไปถามพี่ไทยดีปะเผื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม Loko. เชื่อมึงไปเลยนะเว้ยเรื่องของพี่เขาไม่ใช่เรื่องของมึงบอกว่า Napaka-nosy ที่มึง niya จะตก talaga. หัวกูให้สักวันสมองกูระเบิดออกมาเลยมั้งฮะกูไม่เสือกเรื่องของพี่เขาแล้วก็ได้กูมารอฟังเพลงของมึงดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไง ไม่ใช่เพลงกู ถ้างั้นก็ต้องเรียกว่าเพลงที่ได้รับอินสปิเรชันมาจากความรักของมึงกับไอ้พีไอ้เชี่ยไม่น่าพูดเลยทำดีวะมึงแล้วไอ้แคนอยู่ไหนไอ้แคนมันตื่นสายแน่เลยกูว่ามันส่งข้อความมาบอกกูว่ามันมีธุระด่วนมันโกหกถอนหายใจใส่กูทำไมอีกเนี่ย ไอ้รอกูก่อน Bala ka sa อย่า life ทิ้ง mo. กูไม่มีคนช่วยกูของนะเว้ยไอ้ Meanwhile,อะไรอ่ะ เห็นเมื่อวานอัพเฟซว่าฝนตกแล้วเปียก แล้วไงอ่ะ หัดดูแลตัวเองซะบ้าง กินซะจะซื้อมาให้ เปียกฝนก็ต้องกินวิตามินเยอะๆ จะได้ไม่เป็นหวัดแล้วทำไมมาถึงยังไม่บอก ฉันจะรีบออกมา ดูอะไรของนาย ตาก็เล็กอยู่แล้วยังจะหลีตามองอีก ไอ้ตินกูถามอะไรหน่อยดิ ว่า มึงเคยเล่นยาปะวะ ทำไมถึงถามแบบนั้น มึงก็ดูดิ เจ้าภาพนี้เลย nako. ก็พี่มึงส่งให้กูอ่ะ ไม่คุยกับมันเหรอ กูคุยกับพี่มึงอ่ะ งั้นเราก็หมดเรื่องเราคุย
Oh no! สุดท้ายนายก็เชื่อม ไอ้ตีนเดี๋ยวก่อนดิโอ้เฮ้ยไอ้ตีนไอ้ตีนตีนฟังกูก่อนดิวะ นายเชื่อมแล้วใช่ปะเกลียดเธอดิ มึงเรื่องเงี้ยอะไรยังวะเรื่องเงี้ยฟังกูก่อนมึงคิดได้ไงว่ากูเชื่อไอ้หานั้นมากกว่ามึงอะถ้ากูเชื่อมึงกูจะถามมึงให้ปืนน้ำลายทำไมวะถามจริงเถอะมึงเชื่อเหรอว่ากูจะเชื่อพี่ชายมึงกว่ามึงให้กูย้ำอีกกี่รอบว่ากูเชื่อแค่มึงคนเดียวเท่านั้นน่ะต่อให้กูโง่แล้วมึงหลอกกูเชื่อแค่มึงอะเลิกคิดเองเองได้ละมึงอย่าอ่อนไอ้ตินมึงตอบกูมาดิวะว่ามึงเป็นอะไรมึงบอกกูมาดิวะกูเป็นแฟนมึงนะเว้ย มึงเคยบอกว่ากูโง่ไหมเหรอทำให้กูฉลาดดิพูดกับกูตรงๆสักทีดิวะมึงเงียบทำไมอ่ะมึงตอบกูมาดิวะ Hala. Gulat ako bakit hindi na siya umiimik, di ba? Boy, trauma niya yan. Ngayon ko lang na-realize trauma nga pala niya to. Oo. ขอโทษฉันแค่กลัวฉันคิดว่านายเชื่อพี่ฉันแล้วก็เกลียดฉันเหมือนที่คนอื่นเกลียด Ano ba? Imposible yan. Magjowa kayo, tapos mas paniniwalaan pa niyo yung kapatid mo, o di gunggong. Mali yun. Sorry. Sorry, hindi ko po iniisip yung mga salita ngayong gabi dahil ako'y medyo nagwo-worry ng husto. Oo, sa mga nangyari, no? So ipagpatuloy na nga natin kung saan mapunta. Mas paniniwalaan ka ni Kan kasi jowa ka niya. 'Di ba? ก็มึงเป็นแฟนกูนี่ให้กูเชื่อคนอื่นมากกว่ามึงได้ไงอ่ะ ครั้งนี้จะไม่ต้องเสียใจอีกต่อไปไม่ว่ายังไงเราจะเดินไปด้วยกันและครั้งนี้ให้ฉันดูแลเธอตลอดไปพรุ่งนี้หรือเมื่อไรเพราะเราจะเป็นที่นั้นไม่มีวันเปลี่ยน Let's continue. ตอนแรกฉันคิดว่านายเชื่อมัน ไอ้ตินเดี๋ยวก็ตบหัวหลุดเลยพูดอะไรเนี่ย Pukpukin mo nga kahit minsan lang para matauhan. ทุกคนที่ได้คุยกับ Napipikon ako minsan eh. ก็เลยเชื่อมัน แล้วก็ทิ้งฉันไปหมด แล้วกูบอกอย่างกูเชื่อกูแค่อยากรู้ว่าคลิปอันนั้นคืออะไรกูไม่ได้ต้องการที่แบบจะโยนคลิปใส่หน้ามึงแล้วร้องไห้เป็นนางเอกหรอกนะกูแค่อยากมึงอธิบายติน หลังจากเรื่องนั้นฉันก็ทำตัวเหลวไหล แต่ฉันไม่เล่นยานะ ใช่จะนอนกับใครก็ได้ แต่ฉันไม่ได้เป็นแบบที่พี่ฉันบอก ก็แค่นั้นแหละเห็นไหมพอมึงอธิบายปุ๊บกูก็เข้าใจปั๊บเลย ฉันขอโทษจริงๆนะ มึงขอโทษกูเรื่องอะไรอ่ะคนที่ขอโทษอ่ะไม่ใช่มึงแล้วมันพี่ชายมึงนู่นคนบ้าอะไรก็ไม่รู้ทำกับน้องได้ลงคอ Tama. Kuya, Dapat kuya, kapatid kaya ang mag-sorry. Masyado siyang ano eh. Masyado siyang,
Alam mo yan ang mahirap sa kanya eh. Siya yung gumawa ng isang malaking bagay na ikasisira ng iba tapos ano, 'di ba? Tapos mas siya pa yung pinaniwalaan kasi mas mukha siyang katiwa-tiwala, eh hayop siya eh. Hindi ba? Kung katiwa-tiwala yung katulad niya, excuse me, it's not. 'Di ba? Stop acting like you know wow. Parang wow. Tuloy tayo.มึงจ้องกูทำไมเนี่ย ฉันรักนายนะอย่าทิ้งฉันไปไหนนะแคน It's either kinikilig o ano yan. Mukhang ewan lang. จริง Mm-mm. จะมึงออกไหมวะไม่เห็นหรอว่าเขินอยู่เนี่ยกูไม่ทิ้งมึงไปไหนหรอกอยู่อย่างนี้แหละกูเขินจนปวดขี้แล้วเนี่ย แคนไอ้ตีนกลางมหาลัยเลยนะ Mm-mm. ปวดขี้แทน Mahirap pigilan to. แค่นั้นแหละ Mahirap pigilan minsan talaga pag kinikilig na ng husto eh. Oo. แกคิดดีแล้วใช่ไหม ครับผมตัดสินใจดีแล้ว แม้สุดท้ายแกจะไม่เหลือใครเลยอย่างนั้นเหรอ ครับแม้ว่าผมจะไม่เหลือใคร Ano yun? ถ้าแกตัดสินใจดีแล้ว ขอบคุณครับ ตุนไม่เป็นไรออกไปเถอะ Ano nangyari? ก่อนเห็น ฉันขอโทษ ที่คนแก่คนนี้ ช่วยใครไม่ได้เลยจริง Si Gonhin? Oh my gosh. So ano nangyari dito? Anong nangyayari dito? Ay, medyo curious ako ha. Kasi 'di ba parang ang sinabi kanina, can I go back to that moment? Na parang na even though ano 'yun? Yung Ay ito. Ito yung line na ๆ yun แก eh. จะไม่เหลือใครเลยอย่างนั้นเหรอ You'll have no one left. แม้ว่าผมจะไม่เหลือใคร 'Di ba? Yun yung sinabi niya, eh, you'll have no one left. So parang medyo ang alarming nun. Ano yung sinasabi niya? 'Di ba? Okay, sige, let's go to the present. No, pati ako nalimutan ko talaga yung pangalan, tinanong ko sa NS team eh. Tol ano, oo. Meaning at risk itong moment na ito.
Nako. Ano yun? Kasi di ba parang yung risky moment na yun, it can relate to himself, yes, number one, pero yung family madadamay din. Ano to? Di ba? To be exact, ano ito? Di ba? O, tuloy na tayo. แล้วมึงไปทำอะไรบางนาวะ งานสังคมงี่เง่าไม่มาก็ไม่ได้ แค่นี้คุณก็คิดว่าบ้านเมธานั้นมีแต่พี่ชายฉันคนเดียวอยู่แล้ว ไปแสดงตัวว่างั้นเถอะงั้นมึงไปเถอะเดี๋ยวกูนอนคิดถึงมึงต่อก็ได้แค่บอกว่าคิดถึงเดี๋ยวคืนนี้ก็รีบมาหาแหละ นอนต่อให้เต็มอิ่มดีกว่า Aba, talagang tutulog ka pa rin, ha? เฮ้ยใจเย็นแคนใจเย็น Anong meron? โอ๊ยไม่ยกมาแล้ว Anong meron? จะไปไหนอะแคน จะไปฆ่าคนบ้านไอตินคืนนี้ไม่กลับถ้าแคนติดกูไปประกันตัวด้วย มันเป็นบ้าอะไรไปอีกเนี่ยลูกคนเนี้ย Tapos yung cellphone niya naiwan niya, so baka makita mo yun, ha? Oo. ไปกัดพี่เขาหรือเปล่าเนี่ยฮะบ้าเลย Ano, may rabies? Ganun? Oo. มาแล้วจ้ามาแล้วอ้าวจิน สวัสดีครับ สวัสดีจ้านัดแคนไว้เหรอลูก ของเปล่าครับพอดีผ่านมาแถวนี้ก็เลยเอาขนมมาให้อะ โอ้โหน่ารักตลอดเลยตินเนี่ย แต่ว่าทีหลังไม่ต้องนะเกรงใจ Pero si Ken yung แค่ wala อยู่บ้าน eh. ไหมครับ อ๋อนะพูดแล้วก็นึกขึ้นมาได้เลย เจ้าแคนน่ะมันออกไปได้สักชั่วโมงนึงแล้ว บอกว่าจะไปที่บ้านตินน่ะนี่ไม่เจอกันหนอคงจะสวนกันนะเดี๋ยวนะมันบอกว่าไงนะอ๋อเห็นบอกว่าจะไปฆ่าคนบ้านตินน่ะ ลูกน้านี่นับวันมันจะติ๊งตองเนาะมีเพื่อนน่ารักแบบตินจะฆ่าตินทำไมอ่ะ Nako, takbo na! ผมขอตัวนะครับ อ้าวตินอ้าวกลับเลยเหรอลูกอ้าว Worry mo วันนี้ on เป็น na อะไร to, กันไป ha? หมดเนี่ยฮะ Oh no. Akala naman kasi nung nanay, biro-biro lang. Ano to? Di ba? May patayang mangyayari, palagay mo ba? Ano ba kasi yung sinend niya? ใส่เสื้อค่ะ Di ba? คืนนี้ผมกลับดึกหน่อยนะครับน้านอนก่อนเลยเดี๋ยวผมกลับมาปิดบ้านเอง ไม่เป็นไรค่ะน้ารอได้ ไอ้ตุล แคนวันนี้ตินไม่อยู่นะ มึงมันเหี้ยมึงได้ยินไหมทำอย่างนี้ไหมวะมึงไม่งโคตรเหี้ยเลยกูบอกให้ปล่อยผมจะเอาเลือดหัวมันจะออกคิดว่ากูเชื่อเหรอวะ At ที่มึง success ทำ yung unang suntok niya, ha? มาทำทุกอย่างอยากยุ่งไอ้เต็นสัตว์ พอนะคะทุกคน ปล่อย พอนะคะนะขอร้อง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครบอกฉันได้บ้างว่าเกิดอะไรขึ้น Oo. Palalabasing si Kan ang masama. Tingnan natin. Tingnan natin yan sa next episode. Ako, nag-iinit na ang ulo ko, ha? Teka lang. Not a good joke. Not a good joke to, ha? Oo, talaga nag-iinit ang ulo ko, ha? Ay, nako. Kung ano man ang mga nangyayari dito sa mga partidang sentimiento na ito, ay nako, tapusin na natin dito tong reaction na ito.
Pambihira ka. Siguro, ano yung sinend kaya? Yun yung gusto ko malaman eh. Ano yung sinend niya? I'm pertaining to Tul. Ano yung sinend ni Tul? At ano yung laman nung, ano yung content na yun eh? Ano yung content nung video? I think that's video. And yun. And paano to nakarelate yun? Ito yung tanong. Paano to nakarelate dun sa situation na yun? Diba? So sabay-sabay natin nga abangan yan. Kaya nga hanggang dito na muna ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po ha sa inyo nga pong naging pagsama sa akin dito sa 10th episode na natin, ang pagsisimula na ho ng huling 4 na episodes at ang pagsisimula ng last 3 episodes. Magsisimula na yan sa next video. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!